โรคซึมเศร้าเป็นโรคทางอารมณ์ชนิดหนึ่งที่อารมณ์ซึมเศร้าจะมีมากกว่าปกติเศร้าติดต่อกันเกือบทั้งวันติดต่อกันทุกวันนานเกิน2สัปดาห์โดยทุกวันนี้เรามักจะเห็นข่าวตามสื่อต่างๆที่เห็นผู้คนต่างเลือกจบชีวิตตนเองโดยสาเหตุมาจากโรคซึมเศร้าซึ่งถ้าใครคิดว่าเด็กเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้ขอบอกว่าเป็นได้นะครับแต่ถ้ารู้ทันสังเกตดีๆจะมองง่ายมากกว่าผู้ใหญ่อีกด้วยเพราะเด็กจะเก็บอาการไม่อยู่แสดงออกตามสิ่งที่รู้สึกและหากพ่อแม่กังวลว่าลูกเราเข้าข่ายหรือไม่ทีมงานคิดทันไอทีมีวิธีการสังเกตอาการเพื่อเป็นการรับมือให้ทันกับอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของลูกมาฝากคุณผู้ชมกันสาเหตุของโรคซึมเศร้าในเด็กทางชีวภาพเกิดจากพันธุกรรมถ้ามีประวัติโรคซึมเศร้าในครอบครัวก็จะทำให้เด็กมีโอกาสป่วยด้วยโรคซึมเศร้ามากกว่าเด็กทั่วไปยาบางชนิดสามารถทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ทั้งสิ่งแวดล้อมอื่นประกอบไปด้วยความเครียดหรือรู้สึกไม่ชอบกลัวกังวลกับบุคคลรอบข้างหรือเด็กขาดความมั่นใจในตนเองกลัวการแข่งขันลูกเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่สังเกตได้ดังนี้ 1. ลูกจะมีอารมณ์ที่ซึมเศร้าลงเบื่อหน่ายมากขึ้นหรืออาจมีอารมณ์หงุดหงิดบ่อยทั้งวัน 2. ชอบแอบร้องไห้ 3. ลูกไม่มีความสุขความเพลิดเพลินเมื่อทำกิจกรรมที่ชอบเช่นเคยชอบวาดรูปแต่กลับเกลียดการวาดรูป 4. ลูกไม่อยากอาหารน้ำหนักลดลงหรือในขณะที่เด็กบางรายก็ทานอาหารมากเกินไป 5. ลูกจะไม่นอนหลับตื่นหรือตื่นเร็วกว่าปกติหรือนอนทั้งวัน 6. ลูกทำอะไรก็เฉยชาไปหมด 7. เริ่มเก็บตัวไม่ค่อยพูดเหมือนก่อน 8. ลูกไม่มีสมาธิในการเรียนความจำแย่ลง 9. ชอบรู้สึกผิดโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่าสุดท้ายพูดเรื่องการตายอยากฆ่าตัวตายวิธีรับมือเมื่อลูกเป็นโรคซึมเศร้า 1. พ่อแม่ควรหมั่นพูดคุยกับลูกสังเกตพฤติกรรมสอบถามอาการสารทุกข์สุขดิบถามถึงความสุขของลูกเพื่อช่วยแก้ปัญหาในเบื้องต้นก่อนที่ลูกจะตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า 2. การทำกิจกรรมร่วมกับลูกไปทำกิจกรรมใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆเพื่อให้เด็กมีความสุขเพิ่มขึ้นแต่ต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่ทำให้แย่ลงไปกว่าเดิมพูดคุยกับลูกโดยเหตุและผล 3. ไม่ใช้อารมณ์ให้ความเอาใจใส่และความอบอุ่นแก่ลูกอยู่เสมอเปิดโอกาสให้ลูกได้เล่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เร่งรัดให้บรรยากาศที่ผ่อนคลายไม่ตึงเครียดคอยสำรวจพฤติกรรมหรือขอความช่วยเหลือจากคุณครูให้ช่วยสอดส่องพฤติกรรมของลูกและเปิดเผยพูดคุยกับคุณครูเพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาของลูกที่พบที่บ้านและโรงเรียนเพื่อร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดหากอาการไม่ดีขึ้นควรปรึกษาจิตแพทย์โดยด่วนเพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้องต่อไปดังนั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ต้องหมั่นใส่ใจลูกๆของเราเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเป็นโรคซึมเศร้าก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป